ตอนนี้ต้องบอกว่าโลกกำลังลุกเป็นไฟเลยครับ เพราะเพียงแค่ไม่กี่วันที่ผ่านมาตะวันออกกลางก็กลับมาระอุอีกครั้งจนกลายเป็นสงครามเต็มรูปแบบไปแล้วนี่คือจุดเปลี่ยนครั้งสำคัญจริงๆที่ทั่วโลกกำลังจับตามองเราจะมาสรุปเรื่องราวทั้งหมดให้ฟังกันแบบเข้าใจง่ายๆเลยว่ามันเกิดอะไรขึ้นกันแน่แล้วอนาคตจะเป็นยังไงต่อไปเรามาเริ่มกันที่คำประกาศนี้เลยนี่คือคำพูดของประธานาธิบดีโดนัลด์ทรัมป์ที่ส่งสัญญาณชัดเจนมากๆว่าสหรัฐพร้อมจะตอบโต้อย่างถึงที่สุดคำพูดนี้ไม่ใช่แค่คำขู่ลอยๆนะครับแต่มันคือการจุดชนวนความขัดแย้งให้ลุกลามบานปลายไปทั่วทั้งภูมิภาคเลยทีเดียวและนี่แหละครับคือจุดเริ่มต้นของทุกอย่างปฏิบัติการร่วมของสหรัฐกับอิสราเอลได้สังหารผู้นำสูงสุดของอิหร่านซึ่งถ้าจะให้เปรียบเทียบเนี่ยมันก็เหมือนกับการสาดน้ำมันเข้ากองไฟครั้งใหญ่เลยครับทำให้สถานการณ์ในตะวันออกกลางที่มันตึงเครียดอยู่แล้วเนี่ยร้อนระอุจนถึงจุดเดือดในทันทีแล้วการโจมตีมันเริ่มต้นขึ้นได้ยังไงเอาล่ะครับเราจะพาไปดูฉากแรกของสงครามครั้งนี้ที่เต็มไปด้วยปฏิบัติการโจมตีและการตอบโต้อย่างดุเดือดชนิดที่ว่าตาต่อตาฟันต่อฟันกันเลยนี่ไม่ใช่แค่การโจมตีธรรมดานะครับแต่เป็นปฏิบัติการที่วางแผนมาอย่างดีเลยคือมันมาพร้อมกัน2ทางฝั่งสหรัฐใช้ชื่อรหัสว่า Epic Fury หรือมหาพิโรธเป้าหมายก็คือทำลายโครงสร้างสำคัญทางทหารและนิวเคลียร์ส่วนอิสราเอลก็มาในชื่อ Roaring Lion หรือราชสีห์คำรามเน้นจัดการกับผู้นำระดับสูงโดยตรงเหมือนเป็นการล่าหัวในสมรภูมิรบเลยแน่นอนว่าอิหร่านไม่ยอมอยู่เฉยๆครับพวกเขาตอบโต้อย่างรวดเร็วแล้วก็รุนแรงมากประกาศภาวะสงครามทันทีโจมตีฐานทัพสหรัฐไปกว่า27แห่งขีปนาวุธกับโดรนถูกยิงออกไปทั่วทุกทิศทางเลยครับและที่สำคัญที่สุดเลยนะคือการประกาศปิดช่องแคบฮอร์มุสซึ่งเปรียบเสมือนการตัดเส้นเลือดใหญ่ของเศรษฐกิจโลกเลยล่ะครับแล้วเรื่องราวมันบานปลายไปถึงไหนจากที่เริ่มต้นแค่3ประเทศตอนนี้กลายเป็นสงครามที่ลากเอาประเทศอื่นๆเข้ามาเกี่ยวข้องด้วยเต็มไปหมดเหมือนโดมิโนที่กำลังล้มต่อกันไปเรื่อยๆโดยที่ยังไม่มีใครหยุดมันได้เลยเปลวไฟของสงครามได้ลุกลามไปทั่วทั้งภูมิภาคแล้วจริงๆครับดูสิครับอิสราเอลถูกโจมตีอย่างหนักแม้แต่เมืองท่องเที่ยวอย่างดูไบก็ไม่ปลอดภัยอีกต่อไปสนามบินในคูเวตโรงกลั่นน้ำมันในซาอุล้วนตกเป็นเป้าหมายนี่คือภาพของสงครามที่ขยายวงกว้างไปไกลกว่าที่หลายคนคาดคิดไว้มากและนี่คือต้นทุนที่น่าเศร้าที่สุดของสงครามครั้งนี้ครับตัวเลขผู้เสียชีวิตที่เพิ่มขึ้นเรื่อยๆในหลายประเทศเป็นเครื่องย้ำเตือนว่าสงครามไม่เคยนำมาซึ่งสิ่งใดเลยนอกจากความสูญเสียและต้องย้ำว่านี่เป็นเพียงตัวเลขในช่วงเริ่มต้นเท่านั้นนะครับนอกเหนือจากความสูญเสียด้านชีวิตแล้วเนี่ยสงครามครั้งนี้ยังส่งผลกระทบโดยตรงต่อกระเป๋าเงินของพวกเราทุกคนด้วยและมันจะทำให้เศรษฐกิจโลกปั่นป่วนแค่ไหนมาดูกันครับก่อนอื่นเลยเราต้องมารู้จักช่องแคบฮอร์มุสกันก่อนที่นี่เปรียบเสมือนท่อส่งน้ำมันที่ใหญ่ที่สุดในโลกเลยก็ว่าได้ครับเพราะน้ำมันเกือบ1 ใน 5ของโลกต้องผ่านจุดนี้การที่อิหร่านประกาศปิดช่องแคบก็เหมือนกับการบีบคอเศรษฐกิจโลกให้หายใจไม่ออกนั่นแหละครับและนี่คือผลกระทบที่เกิดขึ้นทันทีเห็นภาพเลยไหมครับเรือบรรทุกน้ำมันกว่า150ลำต้องจอดนิ่งอยู่กลางทะเลไปต่อไม่ได้นี่คือฝันร้ายของวงการขนส่งที่กำลังจะส่งผลกระทบเป็นลูกโซ่ไปทั่วทั้งโลกเลยตลาดพลังงานตอบสนองต่อข่าวนี้แบบทันควันเลยครับราคาก๊าซในยุโรปนี่พุ่งพรวดขึ้นไปกว่า 20% เลยนะส่วนราคาน้ำมันก็เพิ่มขึ้นอย่างรวดเร็วนี่เป็นสัญญาณเตือนที่ดังมากๆเลยว่าวิกฤตพลังงานครั้งใหม่อาจกำลังจะเริ่มต้นขึ้นแล้วและที่น่ากังวลกว่านั้นก็คืออนาคตครับนักวิเคราะห์คาดการณ์กันว่าราคาน้ำมันอาจจะพุ่งสูงเกิน$100ต่อบาร์เรลได้ไม่ยากเลยซึ่งแน่นอนว่ามันจะส่งผลกระทบโดยตรงต่อค่าครองชีพแล้วก็เงินในกระเป๋าของเราทุกคนอย่างหลีกเลี่ยงไม่ได้เลยครับเอาล่ะครับมาถึงส่วนสุดท้ายกันแล้วเราจะมาวิเคราะห์กันว่าสงครามครั้งนี้จะดำเนินไปในทิศทางไหนแล้วอนาคตของตะวันออกกลางที่กำลังยืนอยู่บนปากเหวเนี่ยจะเป็นอย่างไรต่อไปเพื่อให้เข้าใจสถานการณ์ปัจจุบันเนี่ยเราต้องย้อนกลับไปดูเหตุการณ์เมื่อปีที่แล้วกันสักนิดนึงครับจริงๆแล้วสงครามครั้งนี้ไม่ใช่เรื่องใหม่แต่เป็นความขัดแย้งที่มันคุกรุ่นมานานแล้วการโจมตีตอบโต้กันไปมาเมื่อปีก่อนเป็นเพียงแค่การอุ่นเครื่องเท่านั้นและตอนนี้มันได้กลับมาระเบิดอีกครั้งอย่างรุนแรงกว่าเดิมมากถ้ามองไปข้างหน้าเนี่ยอนาคตของสงครามนี้มันเหมือนจะมีทางแยกใหญ่อยู่2ทางครับทางแรกคือสงครามอาจจะสั้นและจบเร็วถ้าเป้าหมายคือการทำลายโครงการนิวเคลียร์แต่ถ้าไปอีกทางนึงล่ะคือถ้าเป้าหมายคือการเปลี่ยนระบบการปกครองโอ้โหอันนี้มีแนวโน้มที่จะกลายเป็นสงครามยืดเยื้อที่รุนแรงกว่านี้อีกมากเลยครับนอกจากนี้ยังมีอีกหลายปัจจัยที่จะส่งผลต่อทิศทางของสงครามนี้ครับ
ไม่ว่าจะเป็นบทบาทของกลุ่มติดอาวุธต่างๆที่เป็นพันธมิตรของอิหร่านท่าทีของมหาอำนาจอย่างจีนหรือแม้แต่ความวุ่นวายภายในประเทศอิหร่านเองซึ่งทั้งหมดนี้ทำให้สถานการณ์ยิ่งซับซ้อนและคาดเดายากขึ้นไปอีกโดยเฉพาะเมื่อฝ่ายหนึ่งพร้อมจะคุยแต่อีกฝ่ายกลับบอกว่าการเจรจาไม่ใช่ทางเลือกอีกต่อไปและนี่ก็คือคำถามที่สำคัญที่สุดในตอนนี้ครับท่ามกลางสถานการณ์ที่ตึงเครียดและเปลี่ยนแปลงอย่างรวดเร็วโลกกำลังจับตามองว่าความขัดแย้งครั้งประวัติศาสตร์นี้จะจบลงอย่างไรหรือมันจะยิ่งดิ่งลึกลงไปในสงครามที่ยังไม่มีใครเห็นจุดจบซึ่งเป็นคำถามที่ยังไม่มีใครให้คำตอบได้เลยครับ